แล้วพี่ไปด้วยความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆพี่บอกภูมิว่าให้ภูมิแค่ย้อนกลับไปว่าเนี่ยที่ผ่านมาตั้งใจทั้งหมดเลยใช่เปล่าตั้งใจพี่เออวันเนี้ยคือแค่เอาไอ้ความเหนื่อยทั้งหมดที่ผ่านมาเอาขึ้นเสาไปไม่ว่าจะดีไม่ดียังไงเดี๋ยวพี่ช่วยตัดต่อเองไม่ต้องห่วงคือแต่ว่าหนูไปด้วยความเต็มที่เลย In this part, we will talk about pole dance, potatoes, projects in the future. And if you haven't checked out part 1 yet, where we talk about the adaptation of Love of Sealom and action sequences, go watch it now and then come back to this one. And don't forget to share your favorite moments using the hashtag #WhySabai_Pepsi. But now let's go on with the interview. At Why Sabai, we explore the art of Thai entertainment and sit down for conversations with actors, actresses, as well as the creators who shape the series we love. Get ready for deeper insight into their craft and a closer look at the culture that brings their stories to life. We were wondering, like, in terms of the dance scene, it is similar, as you said, like for filming or like for the preparation for the dance scene. But we were wondering how is your approach different? Because like I feel like with the dancing scene, we have like a different kind of storyline in there. So what is the difference for you how you film these sequences? ก็จะมีโอเครู้อยู่แล้วว่าโชว์แรกมันเหมือนกับว่าคือใส่เป็นชุดตำรวจแล้วเพื่อหลอกคนดูแล้วมาบอกว่าโอเคผมแบบเป็นตำรวจมาจับกุมหัวใจคุณแล้วเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นโชว์เนาะอันนี้จะถูกเขียนว่าเป็นโชว์ตำรวจใช้คำว่าแต่งชุดตำรวจมาโชว์แค่นั้นแล้วที่เหลือเขาก็ปล่อยพี่แบงค์ไปแล้วก็โชว์ผ้าขนหนูมันก็จะมีการเขียนแล้วคือแค่ว่าโอเคใส่ว่าเป็นโชว์ผ้าขนหนูแต่อย่างที่บอกแหละดีไซน์ท่าอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมานั่งงานอยู่แล้วมันไม่มีคนเขียนคนไหนมานั่งเขียนหรอกว่าจะเป็นท่านี้ เป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็ต้องแล้วแต่ว่ามันเป็นดีไซน์ได้อย่างไรบ้างแต่ว่าเขาก็จะให้ direction ฉากว่ามันฉากนี้ต้องการอะไรดีกว่าแค่นั้นเองมากกว่าว่าอย่างเช่นว่านอกจากโชว์ผ้าขนหนูมันไปส่งผลต่อภาพลักษณ์มันว่าเช่นว่าอย่างโชว์ผ้าขนหนูจริงๆแล้วมันจะเพื่อจะโชว์ด้วยว่าวายุมันแซงขึ้นเป็นที่หนึ่งพอยของมันคืออย่างนั้นแต่ถามว่ามันไม่ได้มาเป็นอินดีเทลอะไรต่างๆอย่างนี้ขนาดนั้นนะคะก็นี่แหละเป็นหน้าที่ของพี่กับทีมกับครูแอนดรูเนาะที่เป็นโคโรกราฟเฟอร์อะไรเงี้ยต้องบอกไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วคนที่เต้นไม่เป็นมันไม่ใช่แค่ภูมิคนเดียวพี่ก็เต้นไม่เป็นเหมือนกันลูกไม่ได้ซีเรียสแต่พี่ก็ต้องคิดท่าเหล่านี้เนาะ กับอีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าน้องๆต่างๆทั้งอีก5 คนนะคะที่แคสมามันแคสมาจากการที่โอเคต้องมีทาเลนต์ในการเต้นได้อยู่แล้วด้วย แต่ก็ถึงแม้ว่าทุกคนจะเต้นได้เหมือนพี่เคยคุยกับบอสแต่บอสจะพูดเลยว่าพี่ถึงผมจะเต้นได้แต่มันไม่ใช่ผมเต้น TikTok พี่เข้าใจไหมแต่ว่าพอมันมาเต้นอย่างเงี้ยแปลว่าทุกคนถูกมาเรียนและต้องตั้งใจเพื่อมาเป็นเอนเตอร์เทนเมนต์เพื่อมาเป็นเอนเตอร์เทนเนอร์เพราะสุดท้ายพี่สร้างนอกจากเรื่องการเรียนอย่างที่บอกแหละพี่ต้องสร้าง mindset น้องทุกคนตัวละครก่อนว่าเราคุยกันก่อนนะว่ามันไม่ได้มาเต้นโชว์เพื่อเรียกหาเงินแต่การเรียกหาเงินครั้งนี้มันคืออะไรมันคืออาชีพมันคือการที่คุณเป็นเอนเตอร์เทนทำสิ่งนี้เพื่อเฮ้ยเอนเตอร์เทนคนลูกค้าที่มาคือมันเป็นอาชีพไม่ใช่แค่อยากได้แค่เงินแต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่ามันเป็นมันต้องเป็นสกิลพี่ยังต้องใช้คำว่ามันเป็นสกิลไม่ใช่แค่เต้นไปวันๆเนาะพอทุกคนมันมี mindset เนี้ยเราก็ต้องเข้ามาสู่ในกระบวนการของการที่โอเคพอมาออกแบบให้ไอ้เรื่องความสวยงามก็พี่ก็จะออกแบบตามเขาเรียกว่าตามบริบทของหนังแหละแต่ว่าก็อย่างเช่นพวกมีคาวบอยพวกอะไรอย่างเงี้ยแหละอันนี้ที่เป็นคนกำหนดธีมขึ้นมาใหม่เองเนาะโชว์ตำรวจตอนแรกเปิดเรื่องมามันฉะนั้นเป็นโชว์เปิดเรื่องพี่ต้องการหัวข้ออะไรบ้างเหมือนที่พี่ให้กับทางแอคชั่นเลยโชว์เปิดเรื่องแปลว่ามึงต้องอลังการแบบหมายถึงว่าให้รู้ว่าแม่งไอ้เหี้ยมันเป็นโชว์ข้อ2คือมีการหลอกคนดูก่อนข้อ3คือในโชว์นี้แปลว่าต้องเห็นว่าทุกคนเป็นบาร์โฮสตัวท็อปเกือบทุกคนให้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีโจทย์ของการคิดในส่วนนี้มันมีเป็นศิลปะแหละอย่างที่พี่บอกมันเซ็กซี่มันชวนคิดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเอนเตอร์เทนเนอร์แบบนั้นแล้วก็รวมถึงโพแดนซ์ภูมิว่าก็นั่นแหละถ้าเกิดสมมติว่าภูมิจะขึ้นวายุจะขึ้นมาเป็นเบอร์1แทนสกายได้จริงๆก่อนหน้านี้มันเคยมีส่วนใหญ่ชอบถามพี่ว่าจริงเพราะด้วยความทุกคนมันก็รักภูมิเนาะหมายถึงว่าแฟนภูมิมันก็เยอะก็จะรู้สึกว่าแบบลูกฉันเป็นเบอร์1ตั้งแต่แรก คือไม่ได้บอกว่าไม่ได้มองว่าสกายเป็นเบอร์1แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเอาชีวิตจริงกันก่อนนะคือถ้าได้ย้อนดู7-8 EP จะสังเกตได้ว่าสกายมีแฟน
มีลูกค้าที่เป็นเมนเขาเยอะมากทั้งผู้ชายและผู้หญิงและอะไรเงี้ยมันไม่ได้ถูกจำกัดด้วยอะไรเลย เพราะเขาเป็นเป็นเอนเตอร์เทนเนอร์ที่แบบ เอ้ยเขาวอชบอลมาสิ่งนี้เขาถึงบอกว่าเหมือนตอนที่เขาตายเราถึงพูดว่าที่มันทำอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นคนดิ้นรนทุกอย่าง แล้วเขาก็เอาทุกโอกาส เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าชีวิตเขาเป็นคนตั้งแต่เกิดมามันไม่ได้มีโอกาสฉะนั้นเขาคว้าทุกอย่าง มันคือแค่นั้นเลยแล้วถ้าสังเกตจริงๆถึงบอกว่าเขาเลยมีลูกค้าที่มันไม่ต้องมามันไม่ใช่ว่าเขาเป็นเกย์เขาเอาแต่ผู้ชายแล้วเขาได้ทั้งผู้หญิงเขามีแฟนผู้หญิงแต่เขาก็ดูแลลูกค้าผู้ชายได้ มันมันมันเป็นพี่รู้สึกว่ามันเป็นสกิลทักษะแล้วมันก็ส่งผลจริงๆว่ามันทำให้เขาทำไมถึงเป็นเบอร์หนึ่งเขามียอดดื่มเยอะเพราะเขาดูแลแบบทุกคนลูกค้าเขาอย่างดีอ่ะมันเป็นอย่างนั้น ส่วนภูมิเองไม่ใช่ว่าดูแลลูกค้าตัวเองไม่ดี แต่ก็อย่างนั้นแหละมันได้แคตตากรีเรื่องของการทำงานมาก่อนเรื่องของเอ่อสไตล์คนอะไรอย่างเงี้ยเนาะจนพอมาวันหนึ่งที่แบบพอภูมิมันเริ่มมาทำงานนานๆเริ่มมีความรักด้วยทำให้ตัวเองเป็นคนเอนเตอร์เทนได้เก่งด้วยหรือขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วรวมถึงที่ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งพี่เลยรู้สึกว่า จริงๆในบทมันก็คือแค่เขียนว่าเนี่ยแหละมาโชว์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแบบปาดหน้าทำให้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งได้มันเขียนแค่นี้เลย พี่ก็เลยมองว่าตั้งแต่ก่อนที่นั่นแล้วว่าพี่มองเห็นเป็นโพแดนซ์ว่ะคือหมายความว่านอกจากโชว์ผ้าขนหนูแล้วอะเอาจริงๆเป็นเพราะว่าพี่ยังไม่เคยเห็นใครขึ้นโพแดนซ์โดยผ้าขนหนูแล้วต้องเป็นโพแดนซ์แหละตั้งแต่แรกเพราะเราก็มองภูมิแล้วเราก็บอกภูมิตั้งแต่วันแรกที่ต้องเรียนอะว่ามันมีฉากแบบนี้มันคือจังหวะเทิร์นที่จากเบอร์สองขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งพี่เลยมองว่าหนูก็ต้องไปสุดอะคนดูต้องเห็นได้ว่ามึงเอามงไปเลยอะ แล้วเราก็มองเราก็บอกว่าคือเราก็บอกภูมิตั้งแต่วันแรกเลยว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันยากเพราะเพื่อนพี่เป็นคนเล่นเพื่อนพี่เป็นโปรซะด้วยซ้ำแต่พี่ก็ด้วยความที่พอเพื่อนเราเป็นโปรเราถึงบอกว่าในความยากเรายังเชื่อว่าทำได้ เพราะว่าโหถ้าเอาแบบลึกๆเลยอ่ะหมายความว่าจริงๆแล้วถ้าจะสังเกตมันจะทำแค่เป็นท่าซะด้วยซ้ำแต่โดยปกติขึ้นโพแดนซ์มันจะต้อง follow ยาว แต่เนี้ยถ้าพี่เลยช่วยมันมีการช่วยในการคิดเพื่อให้เขาทำได้ด้วยเหมือนกัน เพียงแค่ขอให้ตัวเองเขาตัวเองต้องเชื่อว่าทำได้อะแต่ตอนนั้นแหละภูมิก็ทำเต็มที่แล้วออกมาสวยงามพี่ก็ภูมิใจแต่ว่าพี่ก็ดุกดดันมันทุกวันอะทำไมมันยังขึ้นไม่ได้ทำไมขายังไม่สวยทำไมขาไม่ขึ้นเลยอะภูมิก็จะแบบพี่เบบผมตั้งใจมากแล้วผมตั้งใจจริงๆนะมันก็บอกพี่รู้ว่าเองตั้งใจไงแต่ถ้าให้พี่คอมเมนต์ทำไมขาไม่ตรงวะอะไรอย่างเงี้ยแบบพอพี่แบบจนถึงวันที่พอภูมิมันเล่นออกมาเสร็จปุ๊บอะพี่รู้ว่ามันเหนื่อยมากนะเพราะมันต้องเล่นทั้งหนังมีจำบท มาเล่นโพลแดนซ์ทุกอย่างจนพอก่อนขึ้นโพลอ่ะพี่เห็นน้องมันกดดันมากเลยพี่เข้าไปหาภูมิอย่างว่าภูมิจังหวะเนี้ยไม่ใช่จังหวะต้องกดดันเลยภูมิก่อนถ่ายเนี่ยแล้วภูมิก็แบบทำไมอะวะพี่เป๊ปแล้วพี่ไปด้วยความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆพี่บอกภูมิว่า ให้ภูมิแค่ย้อนกลับไปว่าเนี่ยที่ผ่านมาตั้งใจทั้งหมดแล้วใช่ไหมตั้งใจพี่เออวันเนี้ยคือแค่เอาไอ้ความเหนื่อยทั้งหมดที่ผ่านมาเอาขึ้นเสาไปไม่ว่าจะดีไม่ดียังไงเดี๋ยวพี่ช่วยตัดต่อเองไม่ต้องห่วงคือแต่ว่าหนูไปด้วยความเต็มที่เลยเพราะพี่แค่เนี้ยนะจนถึงตอนเนี้ยพี่ขอแค่ว่าที่ผ่านมาที่พี่ต้องบิวอัพหนูเพราะพี่ไม่อยากให้หนูต้องหย่อนน่ะแต่วันเนี้ยหนูไม่เคยหย่อนมาเลยจนถึงวันที่จะขึ้นพี่ภูมิใจหนูจะตายอยู่แล้วเดี๋ยวที่เหลือเป็นหน้าที่พี่เองหนูก็รู้ พี่แบบรู้สึกว่าอยากให้ขึ้นไปด้วยเพราะพี่บอกแล้วไงภูมิบอกกับตัวเองได้ว่าที่ผ่านมาภูมิเต็มที่แล้วพี่แค่นี้คือความภูมิใจของพี่เหมือนกันแล้วหนูขึ้นไปเลยมึงไม่ต้องขึ้นด้วยความกลัวมึงขึ้นด้วยความทั้งหมดที่ผ่านมามันจะจบวันเนี้ยแหละ หมายถึงว่าเต็มที่แล้วอ่ะอันนี้คือการรับรางวัลเลยแกเราถึงบอกแล้วว่า มันคือเราถึงขอบคุณน้องๆนักแสดงเราทุกคนเสมอถึงแม้ว่าเด็กมันอาจจะไม่รู้ก็ตามเพราะคิดว่าพี่ดุอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ก็บอกว่ามันทำให้เต็มที่แล้ววันหนึ่งมันจะเกี่ยวเก็บในเวลาอันสมบูรณ์เองอ่ะคือของอย่างนี้มันคือถ้าเราแก่นะพี่มันก็จะมันว่าคือเราผ่านอายุมาแล้วใช่ไหม เราผ่านอายุมาเราจะเข้าใจเรื่องของการต้องอดทนรอคอยตั้งใจทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง That is so important, like to know that like someone believes in you and that you're able to do this. And this absolutely helps to like achieve what you were like training so hard for. ก็เลยแล้วพอเราดันดีไซน์มาจากความสวยแล้วพอทุกคนเลสเปกอะยอมรับเรื่องหนึ่งนะความคอนติเนียก็หายไปนะถ้าเกิดใครจะมาทักพี่ว่าแบบทำไมอยู่ร้านนี้มีสาวช่างแม่งไม่เป็นไรมีเลยมันมีฉากนี้ฉากเดียวด้วยถอนออก Paul was there ไม่ all คื the อแบบ time. พี่ No บอก one เลย saw เพราะว่า it. จริงๆน้องคนก็แบบคืออย่างนี้มันทุกคนมันทำหน้าที่ตัวเองที่พี่ถามเพราะว่าทีมคอนติเนียน้องคอนติเนียพี่อะมันก็แบบเอางี้พี่เป๊ปหนูถามหนู
คือมันอยู่ๆมันโผล่มาแล้วมันไปอย่างเงี้ยพี่ติดอะไรไหมถ้าพี่ไม่ติดหนูก็ไม่ติดหนูบอกว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวถ้าเกิดใครถามพี่จะเอาหัวพี่เป็นประกันเองว่าพี่ขอโทษพี่ขอให้มันมีแล้วกัน แบบเซ็นแบบเซ็นรับประกันแทนน้องคอนทินิวไม่เป็นไรหนูไม่หนูทำถูกต้องแล้วลูกพี่ขอเอง I mean, like sometimes you have to have like some discontinuity in the shot just because you need it there. So I didn't care for it. I didn't look for the pole before, so yeah, worked for me. There are some portable poles that you can just like put and move them other places. So I think it's crazy, or it's like it's wonderful to get to know how much thought and like planning went into the series. But I think it makes sense because otherwise the series wouldn't be this great. Like we have so much planning around like the big scenes, but in your director's notes, you're also talking about like small decisions that you put into the series that viewers will probably never notice. Like we have on Ty's shirt, like Thai words printed that match the emotional content of the scene that was being shot on that day. Or we have like Grit's dislike for potatoes, which is in the scene you described to kind of encode something about how his parents have constructed an image of him without ever really talking to him about this. And on a personal note, the poor potatoes. As Germans, we love our potatoes. So that was a bit sad, but we were wondering, why do you make these small decisions, these small choices, and what do they give to you or give to the actors? ถ้าอินดีเทลเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยมันจะมาคิดระหว่างที่ตอนที่เอานักแสดงมาอ่านบทร่วมกันแล้วแต่แล้วคิดพวกเนี้ยพี่ก็ไม่บอกใครด้วยนะพี่ก็จะแบบแอบจดโน้ตว่าคือมันเห็นไว้แบบมันเห็นบรรยากาศว่าโอเคพอทุกคนมันมาเป็นตัวละครพอมันเริ่มพูดมันจะเริ่มเห็นภาพในหัวบางอย่างว่าโอเคมันจะเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยอยากจะเสริมแหละหมายถึงว่าเป็นเพราะว่าพี่หมกมุ่นไงพี่หมกมุ่นกับบทตัวเอง มันก็จะค่อนข้างจะเลยคิดไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเพราะอย่างที่บอกแหละว่าพี่เป็นคนพี่เป็นคนชอบบรรยากาศเรื่องมากมากพอๆกันกับเส้นเรื่องเนาะแล้วก็ต้องยอมรับว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะไม่ถูกมันมักไม่ถูกเขียนถึงหรือถูกซีนถึงเพราะว่าเรื่องหลักมันก็เยอะอยู่แล้วแล้วเรื่องนี้เรื่องหลักก็เยอะจริงๆอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยแต่พี่รู้สึกว่ามันพอมันเสริมเข้ามามันจะทำให้คาแรคเตอร์มันดีขึ้นแหละอย่างเอาอันแรกก่อน อย่างน้องไทยอย่างไอ้เจ้าไทยเอ่อมันถูกดีไซน์ตั้งแต่แรกว่าสมมติพอได้เป็นแบบเรามองว่าไทยคือไทยบ้านมันคือหนุ่มซื่อแล้วพี่ก็บอกกับทีมเสื้อผ้าตั้งแต่ตอนมานั่งดีไซน์คือทีมทุกทีมพอประชุมรวมกับพี่เสร็จต้องมันยังไงเขาต้องมาขายกันบ้านพี่แยกเหมือนกัน เมื่อกี้เรารู้เรื่องของแอคชั่นเรื่องของแดนซ์ไปแล้วเนาะจริงๆทีมงานหลักพี่อย่างเสื้อผ้ากับอาร์ตเขาก็ต้องมาขายพี่แยกในแต่ละฉากมานั่งคุยกันเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยจะเกิดอินดีเทลพวกนี้ขึ้นเนาะอย่างของทีมเสื้อผ้าเนี่ยจากไทยมันถูกเนี่ยแหละเราเอาการคาแรคเตอร์มาเลยมีไทยมีลิชชี่เฮนรี่เคนจิวายุอะไรเงี้ยหรือทุกตัวละครที่อยู่ในที่อยู่ในบาร์ในหนังเรื่องเนี้ย พี่บัวคนทำเสื้อผ้าเขาก็จะมาขายพี่เลยว่าโอเคเขาเห็นแล้วว่าโลกของตัวละครเป็นแบบนี้เขาก็เลยมองว่าเขาอยากให้พี่เฟยเป็นสไตล์นี้พี่เฟยคือการใส่เสื้อแบบไม่ใส่เสื้อตลอดเวลาถ้าทุกคนสังเกตมึงถอดกันเก่งแล้วเกินคือทั้งฉากโชว์ปกติก็ถอดต้องใช้คำว่าพอมันถอดปุ๊บทีมเสียงมันจะเก็บไม่ได้ คือทีมเสียงโดยปกติถ้าไม่ติดไวเลสเงี้ยเขาถามว่าเก็บเสียงได้ไหมมันมีบูมแต่พอบูมเหตุการณ์ในหนังเสือกเกิดในผับบรรยากาศ มันก็เสียงดังไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเสื้อผ้าตัวละครพี่ก็บอกพี่ก็เลยชอบเถียงมันแบบมันแกล้งมันเฉยๆว่าแบบนี่ไงพี่เฟยก็ใส่เสื้อทุกซีนไม่เห็นหรือไง แล้วมันหันมาเงี้ยนี่เสื้อหรือแหครับพี่ คือแบบนี่คือเสื้ออะไรที่ผมแบบมันติดไม่ได้ในเชิงเทคนิคมันยากอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ตลกดีแต่อันนี้คือแค่เล่าให้ฟังขำๆเนอะคือแค่ว่าแต่สุดท้ายอ่าทีมเสื้อผ้าพี่มันจะมาขายเป็นคาแรคเตอร์แหละพี่เฟยเป็นตัวอย่างพี่เฟยอย่างเงี้ยพี่ตั้งแต่พอได้เป็นพี่ใจมา พี่ก็คุยกับทีมเสื้อผ้าแล้วคอนเซ็ปต์พี่คือตัวแม่ในร่างพ่อพอถ้าเข้าใจความหมายเนี้ยมันจะส่งผลกับตัวเขาทั้งหมดด้วยคือ
ตัวแม่ในร่างพ่อแล้วพี่เขาก็ไปดีไซน์มาว่าโอเคงั้นเฮ้ยฉันงั้นมันอยากใส่เสื้อผ้า คือเขาก็จะเป็นเหมือน masculine นะถ้าสังเกตคือมันจะเป็นผู้หญิงเท่ ผู้หญิงที่หล่อการใส่เสื้อแม้กระทั่งสีปากเขาหรือทรงผมเขาอันนี้คือทีมเสื้อผ้าทีมพี่บัวเขาก็จะดีไซน์มาให้เราว่าเฮ้ยเขามองเห็นวิชั่นแบบนี้พี่เป๊ปซื้อไหมพี่เป๊ปอาจจะมีปรับเปลี่ยนบ้างนิดๆหน่อยๆพอมาถึงไอ้เจ้าไทยก็เหมือนกัน คือไทยเรามองว่าคือเป็นไทยบ้าน แล้วพอเราคอนเซ็ปต์ว่าเป็นไทยบ้านเราบอกเขารู้อุ๊ยเขาก็เลยขายเราเลยบอกว่าเราอยากได้เสื้อที่เป็นฟอนต์ภาษาไทยทั้งหมดเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือมันคือไทยอย่างเดียว แล้วก็อยากตัดเสื้อให้แม่งกวนตีนขึ้นมา ให้มันแบบเป็นเสื้อลอยๆอ่ะ คือเสื้อของผู้พอมันคุยคอนเซ็ปต์กันแล้วแบบเฮ้ยเขาเห็นภาพด้วยกันปุ๊บแบบพี่บัวต้องตัดเสื้อน้องทุกคิวนะ คือเราก็เลยโอเคคอนเซ็ปต์คือใส่เสื้อไทยใส่เสื้อภาษาไทยตัวลอย จริง ๆ แล้วอ่ะนอกจากไอ้ตัวฟอนต์เสื้อสิ่งที่พี่แบบเซ็งสุดนะเพราะมันดันเสือกไม่ค่อยเห็น แต่พี่รู้สึกว่าสนุกมากคือขอบกางเกงใน แต่ ขอบกางเกงในไอ้เจ้าไทยอ่ะมันก็จะมีเป็นคำภาษาไทย ซึ่งพี่เขียนคิดคำหนึ่งขึ้นมาเพิ่มอีก5 คำเพื่อแล้วพี่บัวไปสกรีนมาด้วยนะ แต่ว่าแบบพอมันอยู่ในฉากมันไม่ค่อยเห็นนะเพราะบางทีแบบมันรับแคบบ้างมันอะไรอย่างเงี้ยทีมพี่ก็ไปทำกันบ้านเพิ่มว่าโอเคเขาก็เลยไปหาแมทเสื้อผ้าเขากับซีน หาคำที่มันเข้ากับซีนอะไรเงี้ยอันนี้คือทีมเสื้อผ้าคือช่วยอันนี้เป็นคนคิดมาเพิ่มนะพี่คิดแค่ว่าเป็นภาษาพี่ถึงบอกว่าเอ้ยทีมงานพี่แฮปปี้มากเพราะว่าอย่างที่บอกมันคือการทำงานร่วมกันพี่ไม่ได้ฉลาดคนเดียวพี่แค่แบบเฮ้ยอยากได้ประมาณนี้ แต่คนที่พอมันทำงานกับเราแล้วมันสนุกกับหนังอ่ะเขาสนุกกับหนังเหมือนกันเขาก็เลยช่วยกันคิดทีมอาร์ตพี่ก็เหมือนกันที่แบบอ่ะพี่อยากได้สิ่งนี้เขาก็หรือการที่พี่แบบ เรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะทีมอาร์ตจะไปโดนอย่างเช่นเรื่องโอเคไอ้เรื่องไอ้มันฝรั่งใช่แหละมันมาจากบทมันไม่ได้มาจากบทคือมาจากที่พี่รู้สึกว่าอยากให้มันมีการเชื่อมต่ออะไรเล็กๆน้อย The poor potatoes. Yeah, what did the potatoes do? ๆมาแล้วก็รวมถึงอ่ะจริง ๆ บ้านกฤษอย่างที่พี่ก็บอกไปว่า ที่แบบเปิดตู้มาที่เอาพอไอ้ภูมิมาอยู่ด้วยแล้วเอาเสื้อผ้าตัวเองไปแขวนอ่ะ จริง ๆ ตู้กฤษเนี่ยทั้งตู้อ่ะคือจริงๆมันเห็นคัด1 วิเองด้วยซ้ำเปิดมามันดำหมดเลย เนี่ยเขาเอาที่เข้าไปใส่ คือคนรู้ก็รู้ คนไม่รู้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าแต่พี่ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดคนรู้มันจะเข้าใจเลยว่ามันแล้วมันส่งผลกับตัวละครจริงๆนะมันส่งผลกับความรู้สึกคนดูละครใน1 วิถ้าเขารู้สึก ก็เลยรู้สึกว่าเข้าใจแหละว่าพี่ก็อินดีเทลเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยก็เลยถามว่า พี่เองก็มีการคิดด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ทีมงานช่วยเสริมมาด้วยในอีกหลาย ๆ ส่วนในการที่เขาช่วยจัดหาให้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยรู้สึกว่า ก็เหมือนเดิมอะพี่เป็นคนชอบบรรยากาศแวดล้อมถ้ามันใส่อินดีเทลอย่างนี้ เข้าไปได้อีกหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็อยากทำนะ แต่ว่าโหตอนนี้แน่นเหลือเกินหนังมันแน่นมาก Yeah, it's so fun to find out everything about these little details. It makes it ขอบคุณ richer. ค่ะ Yeah, I think it's so cool to have all these little Easter eggs because you as an audience, you have to be even more careful when watching the series because I mean, if you miss out a little thing here or there, it's not that bad, but I feel like you want to go back and like rewatch it and be like, okay, what did I miss? What is hidden here? And I feel like with all these Easter eggs, people are interpreting so much in the series, what maybe also was not intended to, but it keeps the audience active and like wanting to talk to other people. And it makes the series so much more interesting, like beyond the storyline. ขอบคุณมากเลยค่ะ แต่ยังไงก็ตามยังอยากให้แบบดูรอบแรกด้วยความสนุกก่อนนะ ยังอยากให้ทุกคนดู คือจริง ๆ พี่ว่าที่ทำสิ่งเหล่านี้เพราะว่าตอนเราดูหนัง เราก็ตัวเรา คือพี่ยังไม่ได้มองตัวเองเป็นผู้กำกับนะ พี่รู้สึกว่ามันมีข้อดีของพี่คือพี่ไม่ได้กำกับนักแสดงนะ แต่สิ่งที่พี่ชอบที่สุดคือพี่ชอบกำกับคนดูเว้ย Oh, yes, I love that. คือพอพี่ก็เชื่อว่าคนดูพอมันสนุกอ่ะจริงๆไงเขาดูสนุกแน่ๆในรอบแรก ส่วนอินดีเทลมันจะติดหางตาเขาเอง เข้าใจไหมคะคือมันจะแค่ติดหางตา แล้วเดี๋ยวรอบ2รอบ3อ่ะเดี๋ยวเขาจะมาค่อยมาสะกิดกับไอ้หางตาเนี้ยแต่พี่ก็ยังดีใจที่แบบอย่างน้อยๆให้มันแบบเขายังเห็นในหางตาเขาแปลว่าเขาดูหนังเราเต็มตา เราจะรู้สึกแบบเอ้ยขอบคุณมากเราจะรู้สึกมันก็ดีใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่างที่บอกแต่ยังอยากให้ดูหนังให้สนุกก่อนนะ
That is true, especially like if you go online and see people talking about it, or like if you have other people that you talk about the series, and on the one hand, yeah, you talk about the storyline, and then there's like, oh, did you see this? And I was like, no, I didn't know, I have to rewatch. But I mean, it's fun if you always have something new that you can discover in there. And we wanted to ask about some other decisions that you made about characters, because you were already talking about your female characters in your BL scenes constantly have more dimensions than the genre, like the norm of the genre normally has. So we have Rose in the series being an example for this, with the two distinct voices and registers that you developed with the actress in the workshop. So we were wondering, is that a conscious commitment, or does that emerge from something more instinctive? ผู้หญิงในเรื่องอะในเรื่อง BL โดยส่วนใหญ่เขามักไม่ค่อยมีบทบาทหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละมั้งพี่เคยเห็นอยู่บ้างแต่ต้องยอมรับตรงๆพี่ไม่ค่อยไม่อยากไป compare อะไรอย่างอื่นนะเพราะว่าในแต่ละเรื่องเขาคงมี process ของเขาอะแต่ในส่วนตัวพี่มองเสมอว่าแบบตั้งแต่ตอนถ้ามา stand in ก็เห็นบทพี่สาวอะมันก็จะไม่ใช่คนงี่เง่าคือจริงๆในนิยายของ My Stand In น่ะโอ้โฮบทพี่สาวจริงๆค่อนข้างจะงี่เง่ามากแหละแต่พี่รู้สึกว่าเราก็เลยมีการปรับบริบทเพราะเรารู้สึกว่าผู้หญิงที่อยู่ในละครชายรักชายไม่จำเป็นต้องเป็นตัวร้าย คือคือ mindset พี่เป็นอย่างงี้มั้งแค่นี้เลยมันคือการที่จริงๆถ้าจะร้ายอะชายก็ร้ายได้หญิงก็ร้ายได้ ไม่ต้องไม่ก็เลยเป็นอย่างนั้นมากกว่า แล้วก็พอแล้วที่เห็นว่าซีรีส์เขาเรียกตัวผู้หญิงในซีรีส์พี่เลยดูมีมิติกว่าทั่วไปพี่อยากใช้คำว่า มันจะกลับมาที่เรื่องเดิมว่าพี่ไม่รู้หรอกว่ามันคือตัวละครหญิงหรือชาย แต่พี่ให้ค่ากับทุกตัวละครพี่มันเลยเป็นแค่นั้น แล้วในเรื่องเนี้ยอย่างตัวโรสเองอะมันถูกมาเป็นเพื่อน แต่อันเนี้ยก็ต้องขอบคุณเจ้าแก้มที่เล่นด้วยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือพี่เลือกแก้มมาจากการแคสเนี่ยมันทั้งๆที่แก้มเคยเล่นกับพี่เรื่องอื่นมาก็จริง แต่ว่าพี่ว่ามันเหมาะกับการเป็นโรสคือมันเป็นเพื่อนผู้หญิงที่มันสบายใจกับเกย์คนเนี้ย โดยที่เพราะว่าจริงๆการที่เป็นเพื่อนสนิทกันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายแบบเนี้ยคือมันบางทีมันก็ดูยากจริงๆนะหมายถึงคำว่าดูยากของพี่คือถ้าเล่นไม่ดีอะมันจะกลายเป็นผู้หญิงที่ดูน่ารำคาญอะมันจะกลายเป็นแบบจริงหรือแม้กระทั่งถ้าเราเห็น attitude นิดเดียวขึ้นมาคือไอ้อัพต้องพูดตรงๆนะว่าอัพมันหล่อเขาจะอันนี้พี่พูดเรื่องนี้ก่อนนะคือต้อง เพราะว่าอัพเองจริงๆ ถ้าไม่นับเรื่องของการเล่นเป็นเคะเมะหรืออะไรก็ตาม หรือว่าหนูรู้ว่าในเรื่องชอบผู้ชายอะน้องเป็นคนหล่อไม่ว่าจะกัดอะไรอยู่แล้ว การที่มีเพื่อนสนิทเป็นผู้หญิง แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเล่นแค่แบบบิดนิดเดียวมันจะทำให้รู้สึกว่าอีนี่มันแอบชอบอัพได้อะมันคนแล้วคนดูจะไม่รักเขาเลย มันจะกลายเป็นแบบ มึงไม่ใช่มึงเพื่อนไม่จริงอะพี่ไม่รู้ว่าจะอธิบายเรื่องไม่รู้จะอธิบายแบบเป็นภาษายังไงดี แต่ว่าในมุมมองพี่เลยเป็นอย่างงี้แล้วก็ในเรื่องเนี้ยมันกลายเป็นว่าแต่ตัวละครผู้หญิงคนเนี้ยมันต้องเป็นเพื่อนที่มันเป็นความสบายใจเดียวก่อนมีอย่างเงี้ยจริงๆซึ่งพี่ถึงบอกว่าแล้วพี่ก็อยากแล้วก็เลยมีการพัฒนาตัวละครแหละซึ่งเหล่าเนี้ยพี่ก็มีการพูดคุยกับอัพกับแก้ม ตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปด้วยกันจริงๆ2คนนี้ไม่เคยเจอในชีวิตมาก่อนเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราคุยกันว่าเป็นเพื่อนกันได้ไหมมันก็เริ่มแบบโอเคมาพี่เราก็เริ่มคุยเรา2คนมันก็แบบเปิดใจมีเวิร์กช็อปให้ออกกำลังกายนอกจากเวิร์กช็อป acting กูให้ออกกำลังกายด้วยกันไปเลย ให้ล้มให้ระเนระนาดไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง2คนสุดท้ายสำหรับพี่คือน้อง2คนเป็นนักแสดงที่ดีสำหรับพี่มาก พอมันเข้าใจในสิ่งที่พี่อยากสื่อ แล้วเขา open mind อะเขาจอยสิ่งนี้แล้วทั้งคู่เป็นคนไม่มีกำแพงในการแสดง พี่เลยอยากขอบคุณเป็นตัวบุคคลซะด้วยมากกว่าว่าขอบคุณที่เป็นน้องแล้วพอเขาเข้าใจในเรื่องเนี้ย ตัวละครนี้มันก็เลยไม่ได้ไม่ใช่ตัวละครผู้หญิงที่น่าเบื่อหรือน่าเกลียดในเรื่องเลยอะเขาชายนิ่งได้ด้วยตัวเองพี่อาจจะมีแค่เสริมอยู่บ้างขนาดพี่เสริมให้มันดูหน้าหมั่นไส้เลยนะลองสังเกตดูเสริมให้มันดูมันหน้าหมั่นไส้คืออะไร เวลาเดินพี่ถึงบอกว่าพี่เคยบีฟน้องว่าด้วยความที่แบบตัวเองคือที่มันเป็นเพื่อนสนิทกันได้ เพราะว่าโรสเองเนี่ยที่มันถูกว่าบังคับว่าแต่งงานกับอีเนี่ย แต่มันก็แฮปปี้เหมือนกันเพราะว่าตัวเองก็แบบเหมือนโดนพ่อแม่บังคับเหมือนกันอ่ะ มีชะงักด้วยกันทั้งคู่ก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวกูกับมึงก็เล่นละครไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ฉะนั้นพอตอนที่เวลาอยู่กับพ่อแม่เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบระหงมากๆแบบ ถ้าสังเกตขนาดเนี้ยเอา EP ตอน EP 8 9นี่ก็ได้ที่เดินมาที่สถานีตำรวจอะจะต้องเดินแบบเหมือนเดินลอยอะอันนี้คือมันคือดีไซน์มานะมันคือถูกดีไซน์ แล้วพี่ก็รู้แหละว่า มันต้องมีคนเห็นแล้วแบบแหมกว่าจะเทิร์นได้เวลาแบบ เวลาเลี้ยวอะมันจะแบบ ปลายตาแบบโอ้โหแต่พออยู่ในห้องแกอินนี่แต่อย่างที่บอกมันเลยยิ่งสนุกคือถ้ามันเล่นผิดไปปุ๊บอะมันจะกลายเป็นแบบอีดอกเนี่ยต้องเนี่ยมันจะกลายเป็นอีดอกเนี่ยมันถ้ามันเป็นถ้าเกิดคนดูแล้วรู้สึกว่าเป็นอีดอกนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บอะแปลว่าตัวโรสแบบไปต่อไม่ได้นะถึงบอกแล้วมันเส้นจะเป็นเส้นบางๆมาก We have learned so much about directing and like about the series in particular, how it was made and what were maybe challenges. But now, Pepsi, let us look ahead. We know we still have a couple of episodes left, but we would like to know, are you cooking something? What are any upcoming projects? Can you share anything with us? Tell us. ได้ก็คือแค่จะบอกว่าแต่ถามว่าในส่วนของพี่อ่ะจริงๆแล้วถ้าจะทำมันต่อไปที่พี่คิดว่า คือพี่เองช่างใจอยู่เฉยๆคำว่าช่างใจนี่พี่พูดก่อนเป็นเรื่องส่วนตัวพี่คือแค่ว่าแบบจริงๆพี่แค่เหนื่อยอะพี่ไม่ได้อยากทำอะไรเฉยแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีโปรเจกต์ที่พี่อยากทำอยู่ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นอันต่อไป ขอเปรยว่าเป็นยูริแล้วกัน ใช่เป็น Yeah. เป็น GL ซึ่งอันเนี้ยพี่ซื้อลิขสิทธิ์บทของพี่มาเอง เพราะว่าพี่ดันไปเป็นคณะกรรมการให้ต่างประเทศและพี่ชอบเรื่องนี้มาก แล้วแต่ไม่มีเวลาทำนะก็เพราะทำงานอย่างอื่นอยู่อะไรเงี้ยก็เลยขออนุญาตซื้อลิขสิทธิ์อันเนี้ยมาเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยอยากมีเวลากับมันเยอะๆเพราะคราวเนี้ยพอยิ่งพอจะผลิตเองหรือจะทำเองทั้งหมดอะพี่ใส่เต็มกว่าเดิมแน่นอนพี่แบบพี่รู้สึกว่าอะไรที่มันไม่มีอะไรเงี้ยคือจริงๆตอนนี้ขนาดแค่ทำเรื่องบทอะก็สำหรับพี่มันค่อนข้างเป็นเรื่อง ถ้าพี่ขนาดพี่พูดเองพี่ยังกล้าพูดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แต่มันสนุกมากสำหรับพี่เลยพี่แบบ รอวันได้ทำมัน แต่ว่ามันเป็นโปรเจกต์ค่อนข้างใหญ่ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเท่านี้ ถ้าโปรเจกต์อันต่อไปที่คิดว่าจะทำนะ แต่ว่าระหว่างนี้ไม่รู้จะมีอะไรแทรกยังไงเดี๋ยวค่อยๆว่ากันยังไม่ได้มีแพลนอย่างนั้นจริงๆแพลนพี่จริง ๆ คือพัก เป็นโปรเจกต์อันนี้จริงๆพี่บอกได้คือพี่ดันเป็นจริงๆน่าจะประมาณ2 ปีที่แล้วโหแต่แบบสนุกเลยค่ะพูดเลยเป็น GL action แบบไปเลยอย่างเงี้ยสนุกไปเลย Wow. That is super exciting. Like, I cannot wait for this project to happen because I really am interested in seeing like how you will direct a GL series. Like, I don't know. Like, I mean, it's no secret, we're big fans of your work, so we're very excited, but even more so that it's like that it will be like the first big production of Hosanna Hallelujah, which is amazing. And yeah, we can't wait. We will wait patiently, but when it's out, we will be there to support you. And yeah, thank you so much, Pepsi, for answering all of our questions. It was, as always, super fun talking to you. And yeah, for now, I only have one question. Do you still remember how to say goodbye in German? Tschüss Yes. Yes, very well Nice. done. เดี๋ยวก่อน Amazing. เกือบแล้ว Thank you. Yeah, you did very well. Thank you so much, Pepsi. Yeah, we can't wait to see what is next in store for you, and we will stay in touch. So thank you so much, and we hope you have a great rest of your day. Couple macha. Thank you. เช่นกันค่ะ Thank you so much for watching both parts of this interview. What I take away from part 2 is that little details really amplify the rewatch factor and that it makes such a big difference in ambience for the cast and the team of the show. And I think that is also very important for the audience. And I find it very interesting how Pepsi said that she's actually not directing the actors and the actresses, but she's directing the audience. So please like and share this interview, subscribe to our channel,
and we will see you in the next one. Thoughts and feelings? Leave them down below. Like, share, and subscribe for even more fun in the future.